เ
ค
maybe. You see? They're blinking. See it? Very close, darling. Cắm đà không có mưa à. Blinking, blinking, blinking. Careful, darling. Can you see anything? See that? ห้องไว้รถพี่น้องมันก็เห็นอย่างเลยเนี่ยในกล่องนี้ว่าเหลียวเห็นแต่ว่าจริงๆเหลียวบ่เห็นมันขาวไปหมดเลย
ว่างได้แค่นี้เลยจ้าทางเหนือเด้อค่ะดีเด้อทางเหนือนี่ล่ะมันสิมืดจังสิมืดเว้นมืดคืนพี่น้องมันบ่มีแดดเลยจ้ะเด้อประเทศนอร์เวย์ฮอดบ้านอย่างปลอดภัยแล้วกันบ่มีแดดให้เซ้ยส้มเด้อค่ะทางไต่ของนอร์เวย์มีแดดจ้ะแต่ว่าที่นี่นะบ่มีแดดค่ะพี่น้องบ่มีแดดอากาศเย็นสบายปีนี้บ่มีหิมะเลยค่ะพี่น้องตกมากบางสิมันก็ละลายค่ะตกหิมะตกมากก็ละลายหิมะตกมากก็ละลายท้องฟ้าพี่น้องบ่มีแดดจ้ะขี้แม่มันสิหนานี่จังหน่อยก็สิจังสิล่ะก็สิมืดลงจนแบบว่าบ่เห็นอีหยังพุ่นล่ะมึงเอาโลดเป็นหยังฝรั่งเขาก็มักแสงแดดกันมึงเอาไว้จ้ะจากประเทศที่ร้อนมาสู่ประเทศที่บ่มีแดดเลยช่วงวินเตอร์นี่หลายนี่ว่าบ่หลายเลยจ้ะพี่โควิดมาผจญทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปปกติในช่วงนี้โอ้ยกวาดนี่มากันกุ๊บค่ะรถสิเข่าสิออกก็ต้องกวาดนี่มาถ้าว่ากวาดก็ไปบ่ได้มึงเสียงน้ำจ้ะพี่น้องแต่ว่าทางใต้ไม่สิมีแดด9 โมง 10 โมงนี่แจ้งแล้วแดดเริ่มขึ้นแล้ว10 โมง 11 โมงบ่าย 3 โมง 4 โมงก็ตั้งมืดอยู่นี่ มืดตลอดจ้ะแค่นี้ละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้แอนนาได้ไต่อินโนเวทในเด้อค่ะเด้อ